างสาวอธิการแสงใสค่ะดิฉันนางสาวชนิธาพาดวันจันทร์ค่ะดิฉันนางสาวเกียวเรนโกศรค่ะค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะมาให้ความรู้ในหัวข้อที่มีชื่อว่าเฟอร์เนตนั่นเองค่ะงั้นเราไปดูเลยเนี่ยเพื่อนเราอยากรู้ว่าหลักการทำงานของเฟอร์เนตมันเป็นยังไงเฟอร์เนตมันก็เป็นการให้ความร้อนใช่ไหมก็คือหลักการของมันก็คือจะให้ความร้อนในน้ำมันดิบแก่กระบวนการกัดแล้วก็จะมีการให้ความร้อนแก่แคทเทอร์ติกแคคกิ้งแล้วก็จะมีแคทเทอร์ติกรีฟอร์มิงแล้วก็เทอร์โมแคคกิ้งนะคะอีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือผลิตแรงงานไอน้ำค่ะเข้าใจไหมคะเป็นอย่างนี้เองตามเราเลยดีกว่าเราอยากรู้ส่วนประกอบของมันแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงเฟอร์เนตเป็นอุปกรณ์ที่ให้ความร้อนที่สำคัญของอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมปิโตรเลียมปิโตรเคมีอาศัยการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงกับอากาศของห้องเผาไหม้โดยมีเวอร์เนอร์เป็นอุปกรณ์จ่ายเชื้อเพลิงเข้าสู่ห้องเผาไหม้ค่ะต่อไปนะคะเรามารู้จักกับส่วนประกอบของเฟอร์เนตกันเลยค่ะส่วนประกอบของเฟอร์เนตนะคะก็มีสแต็กค่ะแล้วก็มีเรเดียนซักชันค่ะแล้วมีคอนเวคชันค่ะแล้วก็มีรีฟิลเตอร์ค่ะแล้วก็มีเบรนเนอร์แล้วก็มีช็อคค่ะแล้วส่วนประกอบหลักๆส่วนใหญ่ๆนั่นก็จะมีเชลหรือบล็อกนะคะแล้วก็มีสติ๊กนั่นคือปล่องที่จะเผาไหม้นั่นเองที่จะขึ้นไปสู่บรรยากาศเองค่ะฟิวนะคะจะติดตั้งอยู่บน2ส่วนของเฟอร์เนตนะคะนั่นก็คือ radiant suction กับ convection ค่ะแล้วก็ภายในท่อค่ะจะมีฟลูอิดที่ต้องการรับความร้อนนั่นเองนั่นก็คือ convection นะคะจะเป็นตัวที่ให้ความร้อนแก่ของไหลแล้วก็ทำให้ของไหลมีความร้อนเองค่ะสำหรับ refractory brick นะคะก็ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ความร้อนค่ะหนีออกไปปกตินะคะจะทำจากพวกเซรามิกเมทัลนะคะหรือว่าแฟบริกค่ะก็จะซึ่งจะทำให้ด้านนอกของผนังเตานะคะไม่ร้อนแล้วก็ซึ่ง refractory จะไม่ดูดซับความร้อนแต่จะทำหน้าที่สะท้อนให้ความร้อนกลับไปให้กับชิ้วต่อมานะคะสแต็กเป็นส่วนที่แก๊สร้อนเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้ในห้องเผาไหม้หรือฟิวแก๊สไหลผ่านก่อนที่จะถูกปล่อยออกสู่บรรยากาศต่อไปนะคะเราจะมาอธิบายการควบคุมการทำงานของเฟอร์เนตกันเลยค่ะเฟอร์เนตคอนโทรลซิสเต็มนะคะเฟอร์เนตทั่วไปเนี่ยอุณหภูมิขาออกและอัตราการไหลของโปรเซสฟลูอิดจะถูกควบคุมโดยอัตโนมัติระบบควบคุมอุณหภูมิจะควบคุมอุณหภูมิของโปรเซสฟลูอิดด้านขาออกจากเฟอร์เนตโดยปรับอัตราการไหลของเชื้อเพลิงที่เผาไหม้อย่างเบอร์เนอร์การทำงานของระบบควบคุมนะคะเมื่อต้องการค่าความร้อนค่าหนึ่งสำหรับโปรเซสที่ออกจากเฟอร์เนตเราเรียกว่าเซตพอยต์ถ้าความร้อนที่ได้เบี่ยงเบนไปจากเซตพอยต์ระบบควบคุมจะทำงานเช่นเมื่อเครื่องวัดอุณหภูมิจับได้ว่าค่าความร้อนลดลงก็จะส่งสัญญาณไปยังฟิวคอนโทรลวาล์วเปิดเพิ่มขึ้นเพื่อให้จ่ายเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นการเผาไหม้ก็จะเพิ่มขึ้นความร้อนจะสูงขึ้นทำให้อุณหภูมิกลับมาสู่เซตพอยต์เมื่อ pressure outlet temperature สูงเกินไปตัวควบคุมได้ส่งสัญญาณไปให้ฟิวคอนโทรลวาล์วปิดลงเชื้อเพลิงที่ถูกส่งไปเผาไหม้ก็จะลดลงความร้อนลดลงทำให้อุณหภูมิกลับมาสู่เซตพอยต์ค่ะพวกเรากลุ่ม6ขอจบการเสริมในข้อนี้ค่ะ